ปัจจุบันพบว่าในภาครัฐเนี่ยไม่มีการแก้ไขกฎหมายในหลายๆข้อกฎหมายมาเป็นระยะเวลานานแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและผู้บริโภคถ้าเรายังใช้กฎหมายตัวเดิมอยู่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยในขณะที่เทคโนโลยีของโลกของประเทศเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยมันหมายถึงต้นทุนของค่าที่อยู่อาศัยที่ผู้บริโภคจะเข้าถึงเนี่ยยากมากขึ้นชื่อรองศาสตราจารย์ยุวดีศิริสอนอยู่ภาควิชาเคหการค่ะวิชาที่อาจารย์สอนอยู่นะคะก็เป็นทางด้านเกี่ยวกับ Research Method หรือระเบียบวิธีวิจัยทางด้านเคหการนิสิตก็จะเอาไปใช้ใน2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเอาไปใช้ในการทำวิทยานิพนธ์แต่ในส่วนสำคัญเลยก็คือว่าในการสอนของภาควิชาเนี่ยเป็นระดับปริญญาโทในการที่จะเอาวิจัยไปเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบวิชาชีพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญตั้งแต่ในกระบวนการคิดในกระบวนการออกแบบในกระบวนการที่ได้มาซึ่งผลสำฤทธิ์นะคะก็ต้องมีทั้งความตรงความเที่ยงในการวิจัยนะคะแล้วก็การแปลผลที่จะเอาไปใช้อีกวิชาหนึ่งที่อาจารย์รับผิดชอบก็คือเป็นวิชาเกี่ยวกับทางด้านข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันแล้วเนี่ยในการที่จะพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เราก็ต้องเข้าใจในบริบทของข้อกฎหมายมันไม่ได้มีเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับอาคารเท่านั้นแต่ในกฎหมายเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีกฎหมายทั้งการดูที่ดินนะคะการพิจารณาตั้งแต่กฎหมายผังเมืองการพิจารณาตั้งแต่กฎหมายอาคารการพิจารณาตั้งแต่กฎหมายที่ดินในขณะเดียวกันในกระบวนการขออนุญาตเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องมันก็มีหลากหลายมากมายจนถึงเมื่อสร้างโครงการเสร็จแล้วก็ยังมีกฎหมายที่เกี่ยวกับนิติบุคคลนะคะก็คือการที่จะต้องอยู่ร่วมกันในชุมชนในสังคมเหล่านี้เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายทั้งนั้นอาจารย์เป็นอาจารย์มาประมาณ20 ปีนะคะนั้นในงานวิชาการในชุดแรกๆเนี่ยก็จะเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับ Demand Side นะคะเกี่ยวกับความต้องการด้านที่อยู่อาศัยในงานวิจัยต่อมาเนี่ยอาจารย์ก็สนใจเกี่ยวกับทางด้านสาธารณูปโภคสาธารณูปการก็ผ่านบริบทเกี่ยวกับความต้องการทางด้านที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้นะคะก็คือชื่ออยู่ในรูปของคำว่ารถพุ่มพวงนะคะรถพุ่มพวงนี้ก็คือตัวแทนของสาธารณูปการประเภทตลาดร้านค้าโชว์หวยห้างสรรพสินค้านะคะที่แทนที่จะผู้คนจะต้องเข้ามาหาตลาดหาห้างสรรพสินค้าหาร้านค้าเหล่านี้รถพุ่มพวงก็คือสาธารณูปการที่วิ่งเข้าไปหาชุมชนตามชานเมืองก็จะเป็นบริบทที่มีความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับหมู่บ้านจัดสรรในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่อาจารย์สอนเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะคะอาจารย์ก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายแต่ก็ยังสัมพันธ์กับทางด้านเกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรรเกี่ยวกับอาคารชุดนะคะต้องเข้าใจว่าในบริบทของข้อกฎหมายเดี๋ยวนี้การจะทำโครงการอะไรหนึ่งโครงการเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎหมายหลายตัวมากนั้นการปิดโครงการให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยความเสี่ยงก็จะลดน้อยลงในมุมของผู้ประกอบการแต่ในมุมของผู้บริโภคเนี่ยการที่จะบริหารต้นทุนได้เนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคได้ที่อยู่อาศัยในส่วนที่ราคาต้นทุนถูกลงนั้นเหล่านี้อาจารย์ก็ทำในรูปแบบของงานวิจัยออกมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งทางภาครัฐนะคะแล้วก็ผู้บริโภคคืองานของอาจารย์ในปัจจุบันเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็มุ่งเน้นไปที่ในแง่ของการแก้ไขกฎหมายปัจจุบันพบว่าในภาครัฐเนี่ยไม่มีการแก้ไขกฎหมายหลายๆข้อกฎหมายมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและผู้บริโภคถ้าเรายังใช้กฎหมายตัวเดิมอยู่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยในขณะที่เทคโนโลยีของโลกของประเทศเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยมันหมายถึงต้นทุนของค่าที่อยู่อาศัยที่ผู้บริโภคจะเข้าถึงเนี่ยยากมากขึ้นอาจารย์ทำวิจัยในส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็นำงานวิจัยนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนงานวิจัยเหล่านี้ก็เพื่อไปสนับสนุนให้เห็นว่าถ้าภาครัฐหันมามองในบริบทต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะมีฐานข้อมูลในการนำไปแก้ไขกฎหมายได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นแล้วก็ผู้บริโภคก็จะเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นและง่ายขึ้น